คือแสงแดดการถูกทำลายจากแสงแดดมากๆทำให้ผิวแก่กว่าวัยมีรอยตีนกาเม็ดสีเมลานินเพิ่มขึ้นมีหลากหลายวิธีที่เราจะสามารถเลือกดูแลและปฏิบัติผิวซึ่งในท้องตลาดมีมากมายแต่โดยส่วนมากคนเลือกวิธีที่เป็นธรรมชาติที่สุดและสามารถยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินได้คือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบ L-ascorbic acid สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดแต่ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดที่มีส่วนผสมที่ไม่คงที่